จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรีโมทสามารถหยุดอะไรก็ได้ Occupation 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 มัดซีนาบอนมัดซีนาบอน What do you do What do you do แคปคัทตัดได้ไม่ยากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับ วันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับผมมีเทคนิคง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับกับการตัดต่อด้วยการสั่งให้หยุดหรือว่าสั่งให้เล่นด้วยรีโมทคอนโทรลส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามในคลิปได้เลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนจะไปตัดต่อคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างการถ่ายทำคลิปก่อนนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับผมก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นนะครับฝั่งหนึ่งต้องแบ่งให้เป็น2ฝั่งของหน้าจอนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอาจจะไปเต้นฝั่งไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็เต้นไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับเสร็จแล้วออกไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้ามาทำเหมือนแอคชั่นนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับไม่พอใจไปหยิบรีโมทขึ้นมาเตรียมแล้วนะครับจะกดจึ๊บกดเล่นตึ๊บแบบนี้นะครับก็ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งเอากดเล่นอีกครั้งหนึ่งปุ๊บทำท่าตกใจแล้วก็ออกจากฉากไปแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราเอาคลิปที่เราถ่ายแล้วมาตัดต่อกันเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายเลยนะครับจากนั้นก็กดเพิ่มไปได้เลยครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับเราจะแบ่งคลิปออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนที่1คือส่วนที่เราเต้นและส่วนที่2คือส่วนที่เราไปจับรีโมทนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนมาเลยครับตอนนี้ก็คือสิ้นสุดของการเต้นไปแล้วนะครับเราจะเอาประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็กดที่คลิปวิดีโอครับเลือกคำว่าแบ่งแยกนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราเปลี่ยนชุดมาแล้วกำลังเดินเข้ามาในฉากนะครับเอาประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็แตะที่คลิปวิดีโอนะครับแล้วเลือกคำว่าแบ่งแยกนะครับและในส่วนที่เราไม่เอานะครับอยู่ตรงกลางนี้นะครับเราก็แค่แตะ1ครั้งเลือกคำว่าลบทิ้งไปได้เลยครับถัดมาเราจะต้องทำการคัดลอกคลิปที่เรากำลังเข้ามาในฉากนะครับวิธีการก็คือคลิกที่คลิปวิดีโอ1ครั้งเลื่อนไปหาคำว่าคัดลอกนะครับก็จะได้คลิป2คลิปที่เป็นคลิปที่เรากำลังเดินเข้ามานะครับจากนั้นเราก็จะเอาคลิปไปซ้อนข้างล่างกันนะครับซึ่งวิธีการนะครับให้เพื่อนๆกดคำว่า overlay แตะคลิปวิดีโอที่เรากำลังเดินเข้ามาเป็นคลิปแรกนะครับเลื่อนไปข้างล่างหาคำว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับเขาก็จะมาซ้อนข้างล่างพอดีนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็แค่กดค้างที่คลิปข้างล่างนะครับแล้วดันมาข้างหน้าครับผมจะดันมาประมาณนี้แล้วคลิปข้างหลังเราก็แตะแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็มากะตำแหน่งที่เรากำลังจะเดินเข้ามากันครับตัวนี้มันอาจจะพร้อมกันไปหน่อยเนาะเราก็อาจจะถอยหลังมานิดนึงประมาณนี้วิธีการง่ายนิดเดียวครับเราก็แค่ลบพื้นหลังออกนะครับแตะที่คลิปข้างล่างครับไปหาคำสั่งลบพื้นหลังครับแล้วก็รอจนกว่าครบ 100% ครับตอนนี้พื้นหลังของเราได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถที่จะกะได้เลยนะครับในส่วนที่เพื่อนๆจะต้องทำคือส่วนที่กำลังกดรีโมทนั่นเองนะครับเราก็เลื่อนไปครับแตะรีโมทมาแล้วนะครับสังเกตนะครับตอนที่กดรีโมทปุ๊บแบบนี้เราจะสั่งให้หยุดนะครับเลื่อนไปครับ1 2ตึ๊บช่วงที่หยุดนะครับเราก็แตะคลิปที่อยู่ข้างบนนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่คำสั่งตรึงอยู่ขวาสุดเลยนะครับกดตรึงเข้าไปเลยครับเขาก็จะหยุดแบบนี้นะครับจากนั้นในช่วงที่เรากดรีโมทอีก1ครั้งก็จะให้กลับมาเล่นนะครับเราจะยืดส่วนที่ตรึงออกไปจนถึงช่วงที่เรากดรีโมทนะครับลองยืดไปครับ1 2ตึ๊บมันก็จะพอดีนะครับเอาลองดูครับตึ๊บ
กด1 2จึ๊บพอดีนะครับและอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เลื่อนไปหาจุดที่เรากำลังจะกดรีโมท1 2จึ๊บตรงนี้นะครับเราก็แตะที่คลิปข้างบนและเลื่อนไปทางขวาสุดหาคำสั่งตรึงนะครับกดปุ๊บเข้าไปทำเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ดึงคลิปที่เราตึงนะครับตึ๊บพอดีนะครับสังเกตตอนที่เรารีโมทกดอีกครั้งนึงตึ๊บประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาเล่นจุดนี้กันครับเตรียมนะครับ1 2หยุดนะครับเตรียมแล้วนะเดี๋ยวกดรีโมทอีกครั้ง1 2เล่นเตรียมหยุดเตรียมกดอีกครั้งหนึ่งเป็นเล่นจากนั้นก็ออกจากฉากไปได้เลยครับเพิ่มเติมนะครับส่วนที่เราออกจากฉากไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่เอฟเฟกต์ให้กับคลิปวิดีโอให้มันดูน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆก็กดกลับนะครับไปที่คำสั่งเอฟเฟกต์ผมจะเลือกคำว่าเอฟเฟกต์วิดีโอและก็เลือกไปที่ปาร์ตี้นะครับเลือกปาร์ตี้เนาะเป็นอารมณ์ไนท์คลับนะครับแบบนี้มันก็จะกลับซ้ายกลับขวาให้เรานะครับเราก็ดึงไปจนสุดคลิปเลยไม่ต้องเอาเยอะก็ได้นะครับสมมติเราประมาณนี้เราก็หยุดปุ๊บแล้วก็กดแบ่งแยกลบคลิปข้างหลังทิ้งไปได้เลยครับแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปใส่เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับเมื่อตัดคลิปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ส่งออกไปนะครับซึ่งในฝั่งของ iOS นะครับจะมีตรงนี้ให้เราเลือกความละเอียดกับอัตราเฟรมเรทได้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ไปใช้งานได้นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับ Occupation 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 มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do What do you do I'm a teacher I'm a teacher Where do you work Where do you work I work at school I work at school เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการตัดต่อสั่งให้หยุดอะไรก็ได้ด้วยรีโมทซึ่งเป็นรีโมทอะไรก็ได้วันนี้ผมใช้รีโมทแอร์เนาะก็ลองเอาไปทำเล่นสนุกกันนะครับทำได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยเนาะถ้าคลิปนี้ทำให้เพื่อนๆมีความสุขก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ